สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาชวนทำคัพเค้กช็อกโกแลตคัพเค้กมินิช็อกโกแลตใส่ถ้วย3ออนขนาดน่ารักน่าทานสูตรเค้กง่ายๆสำหรับทำกินทำขายไปดูขั้นตอนและวิธีทำกันเลยค่ะเริ่มจากการตีส่วนผสมเนื้อเค้กสูตรนี้จะใช้เป็นสูตรเค้กสปันช็อกโกแลตค่ะใส่ไข่ไก่ลงไป6ฟองตามด้วยน้ำตาลทรายเกลือเล็กน้อยจากนั้นใส่นมลงไปใช้เป็นนมสดรสจืดค่ะจากนั้นร่อนแป้งลงไปก็จะมีแป้งเค้กผงฟูผงโกโก้ร่อนส่วนผสมของแป้งลงไปจนหมดผงแป้งนำเอทีมาป้ายที่หัวตะกร้อแล้วก็ใช้หัวตะกร้อคนส่วนผสมให้เข้ากันเพื่อป้องกันแป้งฟุ้งกระจายในขณะที่ตีจากนั้นนำไปใส่หัวตีเปิดสปีดความเร็วสูงตีส่วนผสมให้เข้ากันใช้เวลาประมาณ1นาทีจากนั้นก็หยุดเครื่องแล้วก็ปาดส่วนผสมเนื่องจากอาจจะยังมีส่วนผสมที่ยังไม่เข้ากันดีแล้วเกาะอยู่ข้างโถต่อไปให้เราตีส่วนผสมต่อใช้เวลาประมาณ 4-5 นาทีจนส่วนผสมขึ้นฟูและมีความข้นเมื่อส่วนผสมขึ้นฟูดีแล้วให้เราหยุดเครื่องแล้วก็ปาดโถจากนั้นให้เราเปิดสปีดความเร็วต่ำทยอยใส่เนยละลายลงไปเนยที่ใช้จะยังมีความอุ่นเทเนยละลายลงไปจนกระทั่งเนยหมดจากนั้นปรับสปีดความเร็วเป็นความเร็วกลางตีจนส่วนผสมเข้ากันจากนั้นปรับลงมาเป็นความเร็วต่ำตีจนส่วนผสมเนียนใช้เวลาประมาณ1นาทีเสร็จแล้วก็นำไปเทใส่ถาดได้เลยค่ะสูตรนี้จะใช้ถาดขนาด 10x10x 1.5 นิ้วทาเนยหรือน้ำมันที่ก้นถาดวางกระดาษรองอบลงไปใส่ส่วนผสมลงไปได้ทั้งหมดเกลี่ยส่วนผสมให้ทั่วถาดเคาะเบาๆเพื่อไล่อากาศแล้วก็นำเข้าอบด้วยอุณหภูมิ170องศาใช้ไฟบนล่างไม่เปิดพัดลมใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ 25-30 นาทีเมื่อเค้กสุกแล้วก็นำออกจากเตากระแทกพิมพ์เบาๆให้เค้กเสร็จตัวเสร็จแล้วก็พักเขาไว้ให้เย็นระหว่างนี้เราไปทำซอสช็อกโกแลตกันค่ะผสมแป้งข้าวโพดกับน้ำเปล่าคนให้เข้ากันจนแป้งละลายดีจากนั้นใส่ส่วนผสมอย่างอื่นตามต่อได้แก่นมข้นจืดน้ำตาลทรายผงโกโก้ผงวุ้นคนส่วนผสมให้พอเข้ากันจากนั้นเปิดไฟอ่อนคนต่อไปเรื่อยๆจนกระทั่งส่วนผสมเริ่มข้นปิดไฟแล้วก็ใส่เนยลงไปจะใส่เป็นเนยเค็มเพื่อนๆจะใส่เนยจืดก็ได้คนจนกระทั่งเนยละลายดีจากนั้นยกลงจากเตาพักไว้ให้เย็นค่ะต่อไปเรามาตัดแบ่งชิ้นเค้กกันค่ะถาด 10x10 จะตัดให้ได้25ชิ้นจะตัดขนาดประมาณ5เซนเพื่อนๆสามารถตัดเล็กกว่านี้ก็ได้แล้วแต่ตามชอบจะนำไปใส่ถ้วยเป็นถ้วยขนาด3ออนวัดจากก้นถ้วยเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ5เซนตัดได้25ชิ้นเราก็จะใส่ถ้วย25ถ้วยพอดีค่ะจะใช้ถ้วย3ออนแล้วก็ใช้เป็นฝาโดมแบบนี้ค่ะนำชิ้นเค้กไปใส่ถ้วยแต่ละถ้วยจนเต็มครบ25ถ้วยจากนั้นก็นำไปราดช็อกโกแลตใส่ปริมาณมากน้อยตามชอบแล้วก็ตกแต่งตามต้องการจะตกแต่งด้วยช็อกโกแลตเพื่อนๆจะตกแต่งด้วยเยลลี่หรือมัดเมโล่ก็ได้ตามที่ชอบเลยเค้กมินิขนาด3ออนขนาดน่ารักน่ารับประทานสูตรเค้กง่ายๆจะทำกินทำแจกหรือทำขายก็สามารถทำได้ถ้วยแบบนี้มีฝาปิดมิดชิดสะดวกแล้วก็ล็อกเข้ากันดีไม่ต้องกลัวหกเลอะเทอะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ